ไปครับต่อไปเร็วทางโคตรชันเลยเนี่ยนะ ไม่มีคำพูดเลยเหรอชิวๆวะเป็นไงมีใครซ้ำสองซ้ำสามโคตรเหนื่อยโคตรชันเลยเดี๋ยวขอกลับเลยมาดูดิมันจะกลับมาอยากจะมาก็ไปยาตีนหมดเพิ่งเดินเที่ยวเลยเยอะได้ตรงนะครับเยอะวันน้ำตกสายลุงลองดาว